ต้น้ำหมดแล้วเนี่ย Any firearms in the vehicle? No. How about Nope. fireworks? no All right. Go do that through and you guys enjoy it, all right? Okay thank you have a great day Yeah. แล้วเราจะได้ขึ้นไปป่ะ ไม่รู้มันไปไหนอ๋อ Welcome to Arizona บ้านเรา คนละรัฐแล้วนะ ข้ามรัฐ Arizona. เมื่อกี้เราอยู่ อยู่เนวาดา และนี่เป็น Arizona แล้วนะครับ สเก็ตบอร์ดนี่ลงไปได้นะ ลงไปได้ แล้วขึ้นยังไง แล้วก็ตายเลย ตายเลย คือไม่ต้องเรียกambulance ไม่ต้องเรียกอะไรอะคือน้ำมัน นั่นรูอะไรอ่ะ น่าจะเป็นน้ำปะ รูให้น้ำลงไปเหรอ ไปไหนอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hoover Dam หรือว่าเขื่อน Hoover นะครับ รอเต้กับท็อปแท็บรวยพอเดี๋ยวเราจะซื้อแล้วมาเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็น ว่า God Dam ต้องรวยขนาดไหนอ่ะ ต้องรวยขนาดไหนอ่ะ ผมเล่น 250K h i l e r ผมยังไม่มีปัญญาเลยไม่รู้ซื้อเขื่อนได้เมื่อไหร่ อาจจะต้องการหลายแสนล้านอยู่ ไม่เป็นไรเราเก็บตังค์ไปบายอินดีกว่า ช็อตนิดนึง แสดงว่าวันนี้ก็เป็น day off ของเราสองคน เพราะว่าทีมอีเวนต์คิวยาวเกิน ใช่ แต่ว่าก่อนจะถึงเมนพี่เต้ก็กะจะแบบสบายๆไม่เล่นอะไรเลยฮะ ใช่ครับ ผมก็น่าจะเล่นอีกทีวันที่ 5 ครับ กะเล่นไฟล์อะไร 1B วันซี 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 ทำไมถึงเลือก 1C เพราะเป็นไฟล์สุดท้ายที่หลัง day 2 จะได้เบรก อ๋อ ถ้าดีเนี่ยจะดี day 2 มันจะเข้าไป day 3 เลย อ๋อ ไม่มีเบรก แล้วถ้าโยนไมค์ออกมาอย่างเงี้ย ยนไหมอะ กูจานโยนไมค์ไงโรเทส 1 2 1 2 1 2 ตอนนี้เล่น5K 8-handed นะครับ จริงๆ บลายครึ่งชั่วโมง ถือว่าเป็นเทอร์โบละสำหรับ WSOP เพราะว่าคนมันเยอะ starting 50,000 ตอนนี้ผมมีอยู่ 46,000 ก็ around starting stack ตอนแรกเหลือ 20,000 แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งได้เซต overset double up มาบนโต๊ะมีเดวิดพีเตอร์สโอ้โห ตอนลงมาขาสั่นเลย แต่ว่าเราก็สู้ตายเล่นตามเกมของเรา ในทุกๆคอนะฮะก็จะมีน้ำให้ดื่มฟรีนะก็มากดกันได้ หรือบางคนแบบพกขวดน้ำมาเขาก็มาเติมกันตรงนี้ เพราะว่าน้ำที่เวกัสเนี่ยโดยเฉพาะในฝั่งของสตริปมันแพงมากขวดละ$3 $3.5 อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพกขวดน้ำมาเองนี่คือจะเป็นสิ่งที่ประหยัดได้เยอะเลย ต้องบอกว่าแชมป์เมนอีเวนต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับแต่ว่าก็มีหลายคนที่แบบได้แชมป์แบบ back to back ปีติดกันเลยก็มีแต่จริงๆถ้าอย่างว่าถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยเขาแข่งกันหลักร้อยคนเนาะครั้งแรกน่าจะประมาณ100 คนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่น่าสนใจน่าพูดถึงก็คือนี่ฝั่งนู้นนะครับดอยล์บรอนสันนะครับได้แชมป์ปี76กับ77คือต่อกันเลยเนาะแล้วก็มีสตูนี่เป็นแชมป์เมนถึง3 ปีนะครับ80 81แล้วก็ห่างไปอีกทีคือ16 ปีต่อมาเลย1997แต่เห็นว่าช่วง80กับ81เนี่ยหายไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องติดเหล้าติดผู้หญิงติดการพนันอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเนี่ยต้องเข้าแบบฟื้นฟูนู่นนี่จนกลับมาเล่นอีกครั้งก็ได้แชมป์อีกครั้งในปี1997เสร็จปุ๊บคุณน่าสนใจก็นี่ครับจอห์นนี่แชนก็เป็นปี87กับ88ปีนี้ก็มาเห็นว่ามาทุกปีนะฮะฟิลเฮลมิลส์นี่ปี1989ได้แชมป์ตอนยังเด็กมากๆดูหน้าดิคือยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอะเนาะก็ได้แชมป์เมนอีเวนต์ละเสร็จปุ๊บก็ไล่กันไปครับช่วงที่เรายังไม่เกิดคริสเฟอร์กูสันนี่ไง Player of the Year ปี2017ปี2000เขาก็ได้แชมป์เมนไปด้วยโอ้โหนี่ครับเกรกเรเมอร์โจฮาชัมเจมี่โกนี่คือบุคคลที่แบบเราดูกันมาตั้งแต่เด็กใน YouTube ทั้งนั้นเลยเจอร์รี่แองนี่เป็นคนที่แบบมาแบบเป็นไม่ใช่เป็น professional ด้วยเป็น recreational player ที่มาได้แชมป์ในปี 2007 แล้วเขาก็บอกนะเขาบอกแต่ปีนั้นเลยว่าเขาไม่เล่นละโป๊กเกอร์เขาจะเอาเงินไปสร้างบ้านสร้างหาความสุขให้กับครอบครัวคือหลายๆคนที่ได้แชมป์เมนอีเวนต์เนี่ยก็ไม่ได้เล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพหรอกแต่เขาก็
มาจากทั่วทุกมุมโลกอ่ะมาเพื่อแข่งขันเมนอีเวนท์ที่มันเปลี่ยนชีวิตอ่ะจาก $10,000ให้มันกลายเป็นหลักล้านอย่างเงี้ยมันก็พร้อมที่จะฝ่านะครับคน 5-6-7,000 คนเนี่ยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็หายหน้าหายตาไปจากวงการโป๊กเกอร์แล้วเพราะว่าอาจจะแบบไปสนใจทางด้านอื่น อย่างเช่นก็ยังเล่นโป๊กเกอร์อยู่แหละแต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังมากไม่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่มากเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นถ้าเป็นปีหลังๆเนี่ยช่วงปี10กว่าก็จะเป็นปีที่ไม่ไกลมากเนาะแล้วก็ยังคงเห็นหน้าค่าตาอยู่อย่างเช่นถ้าเป็นอีเวนท์ที่ผมมาที่นี่ผมเจอมาร์ติน จาคอบเซนเนี่ยผมเจอนะครับอย่างถ้าเป็น 2 ปีล่าสุดนะครับเรารู้จักกันดีเลยเพราะว่าช่วงที่แบบหลังโควิดมาเนี่ยคนที่เล่นออนไลน์ก็เล่นเยอะคนให้ความสนใจเรื่องโป๊กเกอร์มากขึ้นปี 2022 ก็คือเอสเปนยอร์สตาคนนี้เป็นโปรที่อยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะพำนักอยู่ที่ภาคใต้ของเรานี่เองแล้วเคนตักก็เคยสัมภาษณ์ไปแล้วด้วยนะฮะแดเนียล ไวน์แมนแชมป์ปีล่าสุด 2023 ก็คนหนึ่งที่ดังเลยคือใครได้แชมป์เมนเนี่ยคือบอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตทั้งในเรื่องของเงินทองที่ได้ชื่อเสียงก็ตามมาสปอนเซอร์ชิพก็จะตามมาอย่างเอสเปนเนี่ยพอได้แชมป์เมนปุ๊บก็ได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ GTO Wizard แดเนียล ไวน์แมนก็ได้จะมีสปอนเซอร์เข้ามาเยอะคือแบบโหเหมือนดาราบ้านเราคือแบบหรือว่าเป็นนักกีฬา e-sport ของฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ยคือโฆษณาเข้าสปอนเซอร์เข้าจริงๆคิดว่าใช้คำว่าสบายไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้แบบมาเล่นทัวร์นาเมนต์ก็มีคนพร้อมที่จะซื้อขายแอคชั่นของเขาอยู่แล้วแล้วก็แบบที่พักอาหารอะไรคือสบายอ่ะเอางี้เป็นแชมป์เมนเป็นแชมป์โลกอ่ะแต่แน่นอนว่าเมนอีเวนต์ไฟนอลเทเบิลก็คือด้านในสุดตรงนู้นนี่เองนะฮะก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้มาสัมผัสไฟนอลเทเบิลของเขาบ้างเราเต็มที่นะครับWSOP ครั้งแรกเมนอีเวนต์ครั้งแรกจะ enjoy ทุกๆขณะจิตแค่นี้ก็พอใช่ไหมใช่เดี๋ยวของสุดครับ thank you brother และแล้วความฝันของผมมันก็เป็นความจริงกับการได้มาเล่นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใครจะเป็นแชมป์โลกมันวัดกันที่ทัวร์นาเมนต์นี้นี่ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์แบบทั่วไปนี่มันเป็น 10K buy in และมันเป็น freeze out 1 ชีวิตต่อ 1 ปีลงปุ๊บบัตรปุ๊บไม่มีรีบายไปต่อปีหน้าเลยนี่คือ WSOP Main Event เป็นเมนอีเวนต์ครั้งแรกนะฮะดีใจมากๆที่ได้มาเล่นแล้วก็อย่าไปคิดเยอะโค้ชผมสอนมาดีพี่ปุณณัฐเนี่ยเขาบอกว่า don't force things คืออย่าไปแบบพยายามให้มันเป็นไหลไปตาม flow go with the flow เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเลเวลละ2 ชั่วโมงครับมันไม่ใช่เลเวลชั่วโมงแบบที่เราเคยเล่นไม่ใช่เลเวลละ30ไม่ใช่เทอร์โบแบบที่เราแบบช่ำๆ2 ชั่วโมงเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือความอดทนแล้วก็การคัดเลือกแฮนด์ selection แล้วก็เล่น pre-flop ให้ดีเล่น post-flop ให้ดีมันเป็น structure ที่เหมาะสมกับ main event มากๆฮะเพราะว่าการที่มีเลเวล2 ชั่วโมงเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยดึงสกิลออกมาใช้อย่างเต็มที่ไม่ได้แบบว่าแป๊บเดียวต้องฟิปกันอีกละมันเป็นการเล่นสกิลที่แท้จริงก็หวังว่าวันนี้จะไม่บัสแล้วก็แบ็กไปเดย์ 2ก็พอไม่หวังเยอะแบ็กสัก2 starting stack แล้วกันสัก120,000เพราะว่าเราเริ่ม 60,000 ไงถ้าเราแบ็กสัก120,000ถือว่าเยี่ยมนะไปนะครับได้มาเล่นในอีเวนต์เซ็นเตอร์ครั้งแรกปกติมาจากข้างนอกก่อนเนาะนี่อยู่ดีก็ฟับเข้ามาเลยพร้อมนะฮะ Welcome to the main event And so, he didn't win 1, but 2 main events. He's got 10 bracelets to his name. He is one of the toughest players to ever be on the green felt battlefield of champions. Ladies and gentlemen, please welcome the one, the only, Johnny Chan! Thank you, Jack. All right. All right, dealers, shuffle up and deal. Good luck to y'all. Let's get lucky. Thank you.
3 players.เบรกแรกครับ มี 74,000 พอดี They're crazy big into anime. All right, attention players and dealers in the main event, complete the draw after single players on 20 minute break. Just a reminder, players, all your chips. รู้สึกแบบกินไม่เต็มไง แต่แม่งพอร์ตแม่งใหญ่นะ แต่ไซซิ่งโอเคใช่ไหม ซีเบสตลอดอะเดี๋ยวอาจจะหาแฮนด์ที่แบบผมมีแทร็ปแฮนด์หนึ่งด้วยแทร็ปด้วยฝัดคิงผมก็เช็คให้เขาเบสแล้วก็แบบมินเวสมินแบบมินจริงๆอ่ะเขายังไม่คอหมายความว่าอะไรหมายความว่าเบสแอร์เยอะมากหลังจากนี้เราอาจจะต้องหาแฮนด์ที่เช็คเรสเขาบ่อยขึ้นครับหรือแม้แต่มีแฮนด์แล้วก็เช็คบาลานซ์ไปเลยแล้วก็เช็คเล่นเช็คเรสอย่างเดียวไม่ว่าจะมีแฮนด์หรือไม่มีแฮนด์ให้เขาแบบเฮ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีบ้างอะไรเงี้ยให้เขาหยุดเบสสักทีตอนนี้ชิปก็มากกว่า starting stack เราเริ่ม 60,000 ตอนนี้เรามี 70,000 กับอีก 500ถือว่าโอเคครับ start ด้วยแรกได้สวยเดี๋ยวไปดูเบรกต่อไป ที่หมักเดวิด
ายการเมนอีเวนต์ครับแต่จริงๆมันจะไม่ค่อยมีแฮนด์ใหญ่ที่ผมเล่นนะน่าจะมีแบบเพราะว่าคนเขาไทยกันมากต้องบอกว่าโดนมินิมัมอ่ะหลบอย่างพิ้วแต่ก็โดนอยู่ดีนะเพราะว่าแบบเอคิงแต่สุดท้ายเราก็ยังแบ็กได้ครับถือว่าก็พอใจในระดับหนึ่ง5 เต็ม 10แต่ว่ายังไงเดี๋ยวฝากติดตามเชียร์เดทูด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมไทยต่อไปดูพี่อมแท็บกับพี่แคนดีกว่าว่ามีเท่าไหร่มาเลย แคนมีกลับไปเท่าไหร่ มี 1,34,000 ครับ ลดลงอย่างเยอะ Yeah, bad like one. I forgot. 35. How was it? It's like roller coaster, man. But it was like my very good first meet. Oh, just put it? Okay. ถุงที่ตามหา บอกเลยนะครับว่า 12 ชั่วโมง เฮ้ย 10 ชั่วโมงผ่านไป เราก็เข้าสู่ Day 2 ของ Main Event แต่จริง Day 2 อ่ะมันยังสมัครได้อยู่นะ มันยังสมัครได้ถึงเลเวล 7 นะครับ จริงๆ การมาเล่นผมนี่ลงมาตั้งแต่วินาทีแรกเลย วินาทีแรกของเลเวล 1 เลยรู้สึกว่ามาเล่นตั้งแต่เลเวลแรกก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ถนัด Deep Stack มากเนี่ยมาลงเลเวล 2 ก็ดีนะ แต่ว่าวันนี้ก็ starting มี 60,000 เรามี 135,500 ถือว่าแฮปปี้มากๆ นอนหลับฝันดี เดี๋ยวพรุ่งนี้พัก 1 วัน แล้วไปต่อกันที่ Day 2 นะครับ เข้า Day 2 มันก็ไม่ได้อะไรมากนะ เพราะว่ามันยังเลทรีจิสเตอร์อยู่เลยถึง Day 2 คือคนมาสมัคร Day 2 น่าจะเยอะผมว่า ยิ่งตอนเนี้ย WSOP ประกาศว่า Min Cash เนี่ยจะเป็น 2 เท่าของ Buy In ตลอด ยิ่ง Plus EV นะที่จะมาเลทรีจิสเพราะว่าเลทรีจิสเมนิเวนเนี่ยมันไม่เหมือนเลทรีจิสรายการอื่น ถ้าเลทรีจิสรายการอื่นอาจจะมีสัก 25 บิ๊ก 20 บิ๊ก แต่ถ้าเลทรีจิสเลเวลสุดท้ายของ WSOP Main Event เนี่ยจะมี 60 บิ๊กเลยครับ เรียกได้ว่าบางคนก็อาจจะแบบประหยัดเวลาเนาะไม่ต้องเล่น Day 1 สมัคร Day 2 ไปเลย จริงๆก็ยัง comfortable อยู่นะ 60-70 บิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมีแฮนด์หนึ่งเล่นไม่ค่อยดีเลย ก็คือ Buy 300-500 Hijack Grace 1,500 ผม3 bet Ace King Off เป็น 4,500 แล้ว Big Blind 4 bet เป็น 11,000 ข้างหลังเขามีประมาณ 30,000 กว่า Hijack 4 ผมคิดว่าจะ3 bet ไซส์ไหนดี จะเป็นแบบ non all in หรือว่า all in เลย แต่คิดไปคิดมา A King Off ก็อยากที่จะแจมเลย อยากจะเอาแบบ maximum 4 equity อะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยแจมเลย 73 Big Buy เขาคิดแล้วเขาก็คอเขาบอกโหคออะไรแบบอาจจะมีคู่ควีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคอด้วยคู่10นะฮะซึ่งเขาก็ฟิปชนะผมไปฟอบติด10ติดเซตผมเดทเลยทีนี้มาคุยกันตอนหลังแบบตอนแบ็กก็คุยกันเขาก็บอกว่าผมไม่มีทางมีคู่คิงกับคู่ A ซึ่งเขาบอกว่าเขาคอ70กว่าบิ๊กนั้นเมคเซนส์ผมก็แบบหรือว่าเราควรจะแบบทริเบตนอนอินเขาแบบ 11,000 เราควรจะแบบ 23,500 หรือว่าแบบ 27,000 หรอแล้วข้างหลังเหลือประมาณ 15,000 มันแบบผมว่าก็ไม่ค่อยเมคเซนส์นะผมก็เลยแจมเลยดีกว่าแต่ไม่เป็นไรสุดท้ายเราก็แบ็กนั่นคือสิ่งที่สำคัญมาเจอกันที่ Day 2 ครับ I back 1C, right? I back like 135K, which is a lot, right? Like 170 bigs. I have ace deuce on the button. Someone raised I flat on the button. Flop come ace deuce deuce. I locked up, right? Unless he got like aces. When he bet, I call, turn an ace. I think we shop, right? Yeah, you just chop a lot. We shop a lot. He just don't jams like 40K into 10K. I snap call, right? He had A6. Like A6 spade or something, and reverse a 6. Really? What the fuck? I mean, my hand is shaking. ตอนนี้ก็ต้องเหลือรายการอื่นครับสู้ต่อไปรายการอื่นผลได้เบสเซ็ตอันใหญ่ละไปกินข้าวดีกว่าเหนื่อยพี่แคนครับนั่นพี่เอาแพ้กับผมตกก็เอาใจช่วยพี่แคนคนสุดท้ายละแค่เหลืออะไร
40 ต้องรอบเหมือนกัน อยากมี40บ้างตอนเนี้ย เคยอยู่กับมีชิปผ่านกลับมาได้ตอนนี้มี40,000 เวลหน้าเหลือ วิดีโออ่ะ 30 10กว่า ได้30จริงชีวิต คนไทยนะครับที่เข้าเมนอีเวนต์ไปเนี่ยก็เสียดายที่ไม่มีใคร IGM เลยนะฮะ เดี๋ยวมาสู้กันใหม่ในปีหน้านะครับ The MSOP 2025 เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเมนอีเวนต์แชมเปี้ยนหรือว่าแชมป์โลกของปีนี้เนี่ยจะเป็นใครนะครับ นี่ 15 คนจริงๆในใจก็มีคนที่แอบเชียร์อยู่นะฮะ คุณผู้ชมเชียร์ใครก็เมนเข้ามาได้ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะชนะ Is now his time. The river card. Yes, The 5 of diamonds. it is his time. And that is it. The MSOP ปีนี้นะครับก็มีคนแข่งทำลายสถิติเดิมไปด้วยนะครับจากปีที่แล้วทำลายมาประมาณหลัก 30-40 คนนะครับแต่ว่าเงินรางวัลเนี่ยจะได้น้อยกว่าปีที่แล้วอยู่สักหน่อยเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนกฎให้มินแคชเนี่ยมันเยอะขึ้นแต่ว่ายังไงมันก็ตามมันก็เป็น life changing money อยู่ดีมันก็เป็นเงินที่เยอะมากๆอยู่ดีนะครับซึ่งที่ 1 ปีนี้ได้ถึง10 ล้านแล้วก็ final table เนี่ยที่9เนี่ยคือ1 ล้านก็คือใครเข้า final table ก็คือการันตี 7 figures ทุกคนเลยครับส่วนผมนะฮะก็มา The WSOP เป็นครั้งแรกเล่น main event เป็นครั้งแรกก็ตกช่วงประมาณต้น day 2 ซึ่งเซ็งมากนะเอาจริงเพราะว่าวันแรกเนี่ยรู้สึกว่าเล่นได้ดีมากแบ็กไป 135,500 ถือเป็นสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเข้าไป day 2 เนี่ยมี 170 บิ๊กนะแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็วในเลเวลแรกนะครับเพราะว่าโดนแบดบีทด้วยโดนคูลเลอร์ด้วยแล้วบางแฮนด์เราอาจจะเล่นได้ไม่ดีตัดสินใจได้ไม่ดีด้วยนะครับก็ไม่โทษใครฝึกฝนกันใหม่สตัดดี้กันมากต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาล้างตาในปีหน้า